ลองเรียกสายป่านสายป่านไม่รู้อยู่ไหนเรียกสายป่านสายป่านอยู่ไหนสายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่าสายป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านไปทำอะไรนะไปฉี่เปล่าไม่รู้สายป่านจะหลงป่าสายป่านกังวลใจกลัวสายป่านหลงป่า